สวัสดีนะครับคลิปนี้เป็นคลิปตัวอย่างแนะนำเทคนิคนะครับเทคนิคใหม่ของ Data Hurricane 2นะครับเดี๋ยวสมาชิก Data Hurricane 2นะครับสามารถที่จะพิมพ์มานะครับว่า Data 2 พร้อมกับ Gmail นะครับเดี๋ยวผมจะแจกเทคนิคในการหาคีย์เวิร์ดไอเดียดีๆใหม่ให้นะครับผมเคยเกริดแล้วคำว่า long tail นะครับอย่างเช่นเนี่ยพิมพ์ว่า Thailand นะครับเสร็จแล้วเนี่ย long tail ก็คือเป็นคำที่อาจจะเป็น Thailand Amulet อะไรก็ว่าไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือเฮ้ยแล้วเราจะคิดได้ยังไงว่าเฮ้ยมันจะมีคำว่า amulet ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับประเด็นก็คือมันมีเครื่องมือช่วยแต่เครื่องมือตัวเนี้ย eBay เอาออกไปครับเหมือนเวลาเราเสิร์ชอะไรไปก็แล้วแต่มันจะขึ้นเขาเรียกว่า eBay suggest นะครับมันจะขึ้นคำมาเลยแต่เมื่อประมาณสักน่าจะผมจำปีไม่ได้อะ3-4 ปีอะที่มันเอาออกไปแล้วเราก็ไม่มีให้ใช้มานานแสนนานแล้วแต่พอจุดถึงจุดหนึ่งอีกเวลาเสิร์ชไปแล้วครับมันก็จะมีคีย์เวิร์ดที่มันอยู่ตรงนี้แปะๆตรงนี้แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่ง eBay ก็เอาออกไปอีกนี่เขาอยากให้เรามาช่วยขายของไหมเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะครับแต่หลังจากที่ผมเจอเทคนิค Data Hurricane 2คุณดูอะไรครับผมสามารถเจอเครื่องมือที่พอเราพิมพ์ปั๊บมันจะ suggest long tail ข้อดีของนี้ก็คืออะไรถ้าเรามีคำหนึ่งเราสามารถต่อยอดได้อีกหลายๆคำแล้วคำพวกนี้ก็เป็นคำที่คนเซิร์ชบน eBay มันเจาะลึกสินค้าลงลึกลงไปได้อีกนะครับแล้วลองเทลข้อดีคือคู่แข่งจะน้อยลงเราพิมพ์ปั๊บพิมพ์1มี2พิมพ์2มี3พิมพ์3มี4คู่แข่งเราจะน้อยลงเรื่อยๆแล้วเราก็ไปเช็คอีกทีว่าแล้วสินค้าชิ้นนี้มันมีคนเสิร์ชมันขายได้จริงไหมราคาดีไหมโอเคนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ใน Data Hurricane 2ผมเจอมาแล้วก็มันลิงก์เชื่อมไปถึง eBay ด้วยเดี๋ยวผมทำคลิปนี้เสร็จนะครับสำหรับสมาชิก Data Hurricane 2นะครับมันอยู่ในเครื่องมือตัวใหม่นะครับให้พิมพ์ชื่อมาว่า Data 2นะครับพร้อมกับ Gmail ที่ลงทะเบียนนะครับนะเดี๋ยวผมทำคลิปเสร็จแต่อันนี้เป็นคลิปเกินก่อนเพราะว่าตื่นเต้นฮะเมื่อกี้กดไปกดมาเอ้าเจอเฉยเลยโหแม่งแบบคิดถึงบอกเลยว่าคิดถึงมันมากไอตัวเนี้ยเมื่อก่อนใช้ประจำเวลาหาของหาคีย์เวิร์ดอะไรประมาณเนี้ยครับใช้ประจำมากแล้วแบบฮะมันยังมีให้เราสัมผัสแบบมันเหมือนความรู้สึกครั้งเก่ามันแบบมันกลับเข้ามาแล้วก็เชื่อว่าไอ้ตัวนี้แหละทีเด็ดมันจะทำให้เราเจออะไรที่แบบเจาะลึกเป็นคีย์เวิร์ดที่มันอยู่ในความต้องการแล้วเราค่อยไปเช็คความต้องการของลูกค้าอีกทีหนึ่งก็ได้แต่มันจะลงลึกในสินค้าให้เราเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับที่ชอบเฉพาะแบบเจาะกลุ่มประเทศไทยอะไรนี่มันไม่จะเป็นต้องเป็นไทยก็ได้มันจะเป็นไทยก็ได้เคสก็ได้แต่เป็นคีย์เวิร์ดที่เขาสนใจเขาพิมพ์นะครับคือแบบตื่นเต้นมากขอมาอัดคลิปก่อนนะครับขอมาอัดคลิปก่อนแต่เดี๋ยวจะทำคลิปสอนอธิบายนะครับก็แต่ว่ามันอยู่ใน Data 2นะครับอันนี้เพราะมันอยู่ในเครื่องมือของ Data 2ยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวผมยังไม่ต้องพิมพ์มานะยังไม่ต้องพิมพ์มานะเดี๋ยวผมประกาศแล้วก็ค่อยๆพิมพ์มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะฮะที่จะแจก Data 2 ฟรีนะครับสำหรับคนเรียน eBay นะครับที่ลงทะเบียนภายในวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแต่ว่าถามว่าวันต่อไปสอนไหมสอนนะฮะแต่เก็บตังค์นะครับแต่เก็บตังค์คือไม่อย่าเรียกว่าเก็บตังค์เลยเอาง่ายๆคือแยกเป็นแพทเสริมคุณจะลงเรียน eBay อย่างเดียวพร้อมเครื่องมือหรือจะเอา Data 2เอาหรือไม่เอาแต่ต้องชำระเงินเพิ่มนิดนึงนะครับนิดนึงแต่ไม่แพงมากหรอกไม่แพงไม่ได้เป็นขนาดเปิดคอร์สใหม่เก็บเงินหลายพันหรือเป็นหมื่นนะไม่ได้เป็นแค่หลักร้อยนะครับแต่ภายในวันนี้คนที่ลงเรียนภายในวันนี้แจกฟรีเนื้อหาพวกนี้ให้ฟรีนะครับโอเคนะหวังว่าคลิปส่วนคนเก่าก็เหมือนเดิมนะครับตามที่แจ้งไปนะฮะแต่เดี๋ยวขอตัวไปอัดคลิปก่อนคือแบบมันตื่นเต้นฟีลเก่าๆมันกลับมาฮะแบบพิมพ์ไปแล้วมันมีคำซักเจสของ eBay ว่าเฮ้ยมีคนเสิร์ชคำนี้นะมีคนเสิร์ชคำนี้นะมันเป็นอารมณ์ฟีลเดิมๆนะฮะมันเป็นอารมณ์ฟีลเดิมๆที่แบบเคยสัมผัสแล้วแบบมันเหมือนเจอของเล่นเก่าที่ไม่ได้เจอมานานก็เลยแบบตื่นเต้นรีบอัดคลิปก่อนนะฮะหวังว่าคลิปนี้
คงไม่มีประโยชน์กับใครแต่ว่าบางคนคุณอาจจะหาเองเจอก็ได้ผมไม่รู้นะครับอาจจะหาเองเจอก็ได้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่นะครับโอเคติดตามเรานะฮะติดตามเราได้ที่ YouTube นะครับอย่าลืม Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆคุณจะได้รู้นะครับ Facebook Fanpage โอ๊ตออนไลน์นะฮะอย่าลืมไปกดไลค์ให้เราด้วยแล้วก็กดติดตามนำเป็นที่แรกนะแล้วก็ไลน์แอดนะฮะแอดมาสอบถามคอร์สเรียนหรือว่าเป็นคำถามเบื้องต้นง่ายๆก็ถามได้นะครับไม่มีปัญหาเราไม่ได้ปิดว่าเฮ้ยแม่งถามไม่ได้เลยก็ไม่ใช่นะฮะแต่ถ้าลงลึกลงรายละเอียดต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้สอนฟรีเราเก็บตังค์เพราะฉะนั้นแต่ว่าคำถามเบื้องต้นพื้นๆไม่มีบัตรเครดิตแต่เรื่องสมัครนี่จริงๆ eBay มันง่ายมากนะแต่ Amazon ก็ยากโคตรนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็มันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะมันเป็นเทคนิคอะขอโทษด้วยแล้วกันคลิปนี้ไม่มีประโยชน์แก่คนอื่นนะครับมีประโยชน์กับคนที่ลง Data 2โอเคนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับไปละรีบอัดคลิปก่อน